คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่ชื่อว่าอะไรเอ่ยลูกเพื่อนตอนนี้พี่เล่นเกมอะไรอยู่ไม่รู้ให้ฟังเสียงเดอบอกไม่ใช่มายคราฟละแล้ววันนี้เรามาอยู่กับแมปซูเปอร์ฮีโร่นะฮะเป็นแม้มอดที่ผมเพิ่งลงฮะซึ่งเท่ที่สุดเลยสำหรับอันนี้ผมได้ลงมา3 มอดนะฮะเดี๋ยวถ้าจะไปรีวิววันหลังนะแต่นะฮะวันนี้เราจะไปกันเรื่องของตัวอะไรดีหนูเดี๋ยวขอเป็นเกมโหมด 1ไปดูก่อนนะว่ามันเอาตัวอะไรดีเอาเป็นตัวอย่างดีหนูให้ทุกคนคอมเมนต์มาสำหรับพาหน้าเอาตัวอะไรดีเอาตัว The Saint of I and the Winner of A window open slam ไม่ค่อยแหลมเอาชุดของโจพาได้เขาเป็นปารับเอาของกีแลนเทิร์นก็ได้นะกีแลนเทิร์นนะแล้วก็เอาของเก็บก่อนผมจะเอาของกีแลนเทิร์นไงมีปัญหาเหรอมีปัญหาก็คอมเมนต์มานะถ้าใครอยากทำให้ผมถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรโพสต์หน่อยพูดนะเดี๋ยวทำให้วันนั้นเลยแต่คอมเมนต์ในอันไหนผมยังไม่รู้นะวันนี้ไหนเราก็จะไปกีแลนเทิร์นละนี่เลยไหนลุกขึ้นดูให้แล้วขอตัดคลิปไปแป๊บนึงนะขอไปเล่นเกมอะไรให้น้องแป๊บนึงนะโอเคครับลักตีนะครับถูกตัดไปเดี๋ยวไม่ได้สร้างเลยนะน้องสาวเรียกไปเล่นเกมเนื่องชื่อเกมยากนะเกมไม่ได้ชื่อนั้นชื่อว่ายากมากไม่ใช่โอเคครับเรามาเลือกประตูกันแล้วครับเป็นไม่ได้พี่เดชเอาอีกแล้วเรียกอยู่เป็นอยู่แค่คำว่าเรียก nose double อะไรเนี่ยโหลดมาทำไมโหลดแล้วเล่นเป็นไหมตอนจำได้แล้วโอเคครับหลังจากอันนี้ไปแป๊บหนึ่งนะเอามีดไนฟ์เก็บไปก่อนนะแล้วเรามาเลิกอันไหนกันต่อเลยผ้าโอเคครับปิดก่อนเที่ยงโอเคโอ้ยแหลกแหลกโคมามากโคแหลกถ้าแหลกอีกรอบนึงผมไปเอามอดมีดไหนออกนะลองด้วยลองดูถ้าเกิดแหลกอีกครั้งนึงมีดไหนไม่บ่ายเลยลองดูถ้าแหลกมากแหลกโคสักกูเรียกว่าเราปิดมอนเตอร์แล้วมันต้องเช็คหลายรอบ
ยากผมว่าเป็นเพลยากไปเลยคีเปอร์สเกลตันซอมบี้แต่ที่ก็เข้าว่าจะได้ยินเสียงแก้วละวงแก้วละวันนะฮะการที่เราจะไปเอาชุดของกีรันได้เราต้องเตรียมหลายๆอย่างให้พร้อมนะเพราะไอ้พวกนี้มันจะดักทางไว้อย่างดีมันจะไปสร้างเป็นบ้านอะไรว่างั้นนะจะสร้างเป็นแบบอะไรล่ะวันปามันเร็วเจอกับแวนปามันเฮ้ยตำรวจเฮ้ยมีตำรวจเฮ้ยมันแหวนปามันดึงคนคนเลยต้องเจอกับแหวนปามันเฮ้ยแหวนปามันเลยต้องเจอกับแหวนปามันคืนอย่าให้มันพูดตามพี่นะเจอกับแหวนปามันไม่อย่าให้มันแบบพูดแมนเปแมนเล่นอยู่ที่กับแมนเปแมนอย่ากดเข้าอันแรกอะแล้วให้มันถ้าเกิดมันยื่นหูมาบอกพี่ด้วยพี่จะได้ไม่ร้องอะไรเลยมันจะได้ไม่ต้องร้องตามพี่โอ้ยเราได้สเกลตันซอมบี้ตัดเดี๋ยวก่อนโอ้ยแหวนปามันตัวนี้ชุดนี้แต่โคตรจะแปลกกว่าใครครับเพราะชุดแต่ละตัวนะจะมีศัตรูเป็นม็อบละแต่เราจะทำให้หมดนี้นะโอ้ยทำไมมันแหลกงี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเกิดเหตุการณ์แหลกนะทำเหมือนแบบว่าผมอัดคลิปแล้วมันแหลกนะเพราะฉะนั้นผมจะขอปิดคลิปเลยกันแล้วกันนะจะเป็นอดสนุกเดี๋ยวเครื่องผมมันดีเมื่อไหร่เดี๋ยวมาอธิบายแล้วมาเล่นใหม่บ๊ายบาย